สวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะวันนี้เปิ้ลมากับขนมปังไส้ทูน่ามายองเนสนะคะเป็นขนมปังสไตล์ญี่ปุ่นนะคะทำเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะเบานุ่มมากค่ะด้านในเป็นไส้ทูน่ากับมายองเนสนะคะวิธีทำไม่ยากเลยค่ะแต่ก่อนจะไปชมวิธีทำนะคะอย่าลืมกดติดตามจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะเดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยนะคะใส่นมลงในอ่างผสมค่ะตามด้วยไข่1 ฟองเกลือน้ำตาลทรายยีสต์จากนั้นผสมให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะให้เกลือและน้ำตาลทรายละลายดีเมื่อเกลือและน้ำตาลทรายละลายดีแล้วนะคะใส่แป้งทำขนมปังค่ะจากนั้นผสมหรือนวดจนเข้ากันดีค่ะสามารถใช้เครื่องผสมอาหารในการนวดแป้งโดได้นะคะแป้งแฉะเล็กน้อยนะคะเมื่อแป้งรวมตัวกันเป็นก้อนดีแล้วนะคะใส่เนยค่ะหลังจากใส่เนยไปแล้วแป้งจะแฉะขึ้นเป็นเรื่องปกตินะคะนวดให้เนยซึมเข้าไปก่อนแป้งจะหายแฉะนะคะถ้าแป้งแฉะมากสามารถเติมแป้งเพิ่มได้เล็กน้อยนะคะจากนั้นนวดจนโดเนียนนุ่มดีเลยนะคะตอนนี้นะคะก็นวดจนแป้งเนี่ยเขาเริ่มร่อนออกจากโถแล้วก็เนียนนุ่มมือดีแล้วนะคะได้ประมาณนี้นะจากนั้นเดี๋ยวเราจะลวกแป้งให้เป็นก้อนนะคะแล้วพักแป้งค่ะระยะเวลาพักแป้งขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านด้วยนะคะทั้งนี้อากาศร้อนแป้งขึ้นไวอาจจะใช้เวลาไม่ถึง1 ชั่วโมงอากาศเย็นแป้งขึ้นช้าอาจจะใช้เวลามากกว่า1 ชั่วโมงนะคะดูให้แป้งขึ้นเป็นเท่าตัวใช้ได้ค่ะพักแป้งค่ะตอนนี้พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะแป้งขึ้นมาเยอะเลยเดี๋ยวเราจะเอามาแบ่งนะคะเป็น8 ก้อนก้อนละประมาณ56 กรัมค่ะเราจะไล่ลมค่ะแล้วคลึงแป้งเป็นก้อนกลมค่ะวางเรียงพักเอาไว้นะคะจากนั้นนะคะเราจะคลุมผ้าค่ะพักเอาไว้ให้กลูเตนคลายตัวนะคะประมาณ 15-20 นาทีค่ะพักแป้งค่ะในระหว่างพักแป้งนะคะเราจะมาทำไส้ทูน่านะคะเปิ้ลใช้ทูน่าในน้ำแร่นะคะมีข้าวโพดแล้วก็มายองเนสนะคะสีส้มอันนี้เป็นมายองเนสซอสสีราชานะคะอยากได้แบบเผ็ดๆหน่อยจากนั้นนะคะเราจะผสมแล้วคลุกทุกอย่างให้เข้ากันค่ะเมื่อผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะจากนั้นวางพักเอาไว้ค่ะตอนนี้พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะเราจะเอาออกมารีดขึ้นรูปทีละ1 ก้อนนะคะเอาด้านสวยไว้ด้านล่างนะคะโรยแป้งเล็กน้อยนะคะกันติดแป้งที่โรยก็คือแป้งทำขนมปังนะคะรีดให้เป็นวงกลมค่ะไม่ต้องใหญ่มากนะคะสักประมาณฝ่ามือจากนั้นนะคะตักไส้ทูน่าที่เราแบ่งเอาไว้นะคะวางลงไปค่ะจากนั้นเราจะพับให้เป็นก้อน3 เหลี่ยมนะคะจับแบบนี้นะคะขึ้นมาแล้วกดปิดค่ะก็จะได้เป็นก้อน3 เหลี่ยมนะคะจับตะเข็บให้แน่นดีค่ะจากนั้นนะคะนำไปวางเรียงบนพิมพ์เลยค่ะทำเหมือนกันทั้งหมดเลยนะคะจากนั้นเราจะพักให้แป้งขึ้นเป็นเท่าตัวนะคะระยะเวลาพักแป้งอยู่ที่ประมาณ40 นาทีถึง1 ชั่วโมงทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านด้วยนะคะพักแป้งค่ะตอนนี้ขนมปังขึ้นฟูมาเยอะมากๆเลยนะคะเตาอบวอร์มเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะที่190 องศาเราจะอบไฟแรงระยะเวลาสั้นๆนะคะ
ก่อนนำเข้าอบด้านบนจะทาด้วยไข่1 ฟองนะคะ ผสมกับนมประมาณ1 ช้อนโต๊ะค่ะ ผสมให้เข้ากันดี จากนั้นนะคะทาด้านบนบางๆให้ทั่วค่ะ จากนั้นนะคะเปิ้ลจะตกแต่งเล็กน้อยด้วยงาค่ะ เมื่อตกแต่งเสร็จแล้วนะคะนำขนมปังเข้าเตาอบได้เลยค่ะ ขนมปังอบสุกออกมาแล้วนะคะ สีสวยน่าทานมากๆ จากนั้นนะคะด้านบนเราจะทาทันทีด้วยเนยละลายค่ะให้เงาสวย เมื่อทาเนยเสร็จแล้วนะคะ เราจะรอให้ขนมปังเย็นสนิทเป็นอุณหภูมิห้องนะคะ ก่อนที่จะจัดเก็บค่ะ นุ่มฟูเบานะคะแล้วก็น่าทานมากๆค่ะ วิธีทำก็ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ